บักคำเหลี่ยมที่มันด่าคนอีสานทั้งประเทศกูอยากรู้ว่ามึงคิดได้ยังไงอุบัติเหตุบ่มีผู้ใดอยากเกิดบ่มีผู้อยากเฮ็ดให้มันเกิดแต่ว่าย่ามมึงด่ามึงก็ด่าโพดประกันก็มีรถบักกล้วยหมาประกันก็มีมึงคือบ่จังบ่รอประกันมาเคลียร์มึงสิมาด่าให้หยังมึงด่าอยู่ประเทศมึงด่าเพื่อหยังกูอยากถามมึงเบิ่งฮะคนอีสานมีมันเป็นจังได๋คนอีสานจนนะเป็นเหี้ยอีหยังบ่ได้เดือดร้อนอีหยังกับมึงเลยนี่มึงสิมาด่าอยู่พวกนี้กูกินตีนมึงเห็นบ่มึงอยากกินนี่กูคนอีสานนี่ตีนกูเอาตีนมาต้มกินเนี่ยตีนมึงเนี่ยเห็นบ่นี่ปีกมันนี่บะหมี่ฮ่องกงกูก็กินนี่กูกินได้หมดเพราะกูกินได้ทุกอย่างเพราะกูเป็นคนแต่ว่ามึงแสบมาด่าคนอีสานนี่บ่ถูกนี่ตีนเตะปากมึงเห็นบ่มึงเห็นตีนบ่กูนี่กินตีนเป็ดแต่เมื่อมึงสิได้กินตีนคนอีสานเข้าใจบ่ทีหลังอย่าเฮ็ดจังซี่อย่าเว้าอีกอย่ายกพวกถึงสิคนเดียวก็ไปด่าเขาของท่านคนเขาทำมาหากินบ่มีใครอยากให้เกิดดอกเพิ่นก็บ่อยากให้เกิดคันเขามีเงินน่ะเขาซื้อรถคันละ10 ล้านมาขี่คนคุณน่ะเบรกบ่ต้องแตกหรอกเข้าใจบ่อุบัติเหตุก็บ่ต้องเกิดตีนเพราะฉะนั้นยาดาร่วมประกันเฮ็ดไว้เฮ็ดหยังประกันเฮ็ดไว้คืออุบัติเหตุทุกอย่างประกันเขาเคลียร์กันเองมึงอย่าเล่นมาด่าจังซี่เข้าใจบ่อย่าเฮ็ดอีกคันอยากอยู่ในแผ่นดินไทยนะประเทศไทยอยู่ได้ทั้งสวยทั้งเขมรคนเหนือคนใต้คนอีสานอยู่นำกันได้หมดทุกมื้อนี่พม่าก็มาอยู่นำมึงเข้าใจบ่อยู่นำกันได้หมดมึงก็ด่าเกินไปหาเรื่องเข้าหัวบักกล้วยหมากูก็บ่อยากเว้ากับมึงดอกจะได้น้ำลายกูแต่ว่ากูก็ทนบ่ได้แค่นี้นะรอรับตีนเลยมึงนี่ตีนเห็นบ่ตีน